ิธีถักดอกสี่เหลี่ยมสลับสีครึ่งซีกก่อนอื่นเราจะทำห่วงโดยใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้สองรอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลมจากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมาถักโซ่ขึ้น3ถักพอ1คอ2หลักมันจะรวมกับโซ่ขึ้นเป็น3ถักโซ่2พอ1คอ3หลักแล้วก็ถักโซ่2รูนี่มันจะใหญ่นะคะให้เราหัวเข็มทิ่มลงไปแล้วดึงลูดให้รูมันเล็กๆนะคะจากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งโดยปล่อยสีครีมทิ้งไว้นะคะเกี่ยวไหมสีฟ้าขึ้นมาแล้วถักเก็บปลายไหมสีฟ้าไปด้วยนะคะปลายไหมนี่มันจะไขว้กันแบบนี้เลยนะคะถักพอ1คอไป3หลักโซ่2พอ1คอ3หลักโซ่2แล้วถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่3 1 2 3พอเราจะขึ้นแถวใหม่ปลายไหมนี่ให้เราดึงให้รูตรงกลางมันชิดเราก็ตัดได้เลยนะคะก่อนที่เราจะขึ้นแถวต่อไปมันจะถักพลิกกลับไปมานะคะถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับถักเลื่อนห่วงลงตรงกลาง1หลักแล้วถักโซ่ขึ้น3พอ1คอ1หลักรวมกับโซ่ขึ้นเป็น2นะคะแล้วถักบนหลักไป3หลักถักลงตรงเหลี่ยมนี่นะคะข้างละ2โซ่2พอ1คอ2หลักแล้วก็ถักบนหลักไป3หลักก่อนที่จะถักด้านข้างให้ดึงให้มันปิดก่อนนะคะให้มันชิดๆแล้วถักลงด้านข้างนี้2หลักถักโซ่2ต่อไปเราจะถักอีกสีหนึ่งโดยที่ปล่อยสีฟ้าไว้นะคะแล้วก็เกี่ยวสีครีมนี้ขึ้นมาเลยพัน1ครั้งแล้วเอาหัวเข็มลอดวิธีเวลาเราเปลี่ยนนะคะเราจะพันแล้วก็เอาหัวเข็มลอดแบบนี้ก่อนนะคะทิ่มลงตรงกลางเกี่ยวไหมลอดเส้นนี้ด้วยนะคะจากนั้นถักพอ1คอไป1หลักมันจะรวมหลักนี้เป็นหลักแรกแล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะพอจบแถวเราก็ถักโซ่2แล้วมาถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่3 1 2 3พอจะขึ้นแถวใหม่นะคะถักโซ่ขึ้น1ก่อนแล้วพลิกกลับถักเลื่อนห่วงลงตรงกลาง1หลักโซ่ขึ้น3เป็นหลักแรกถักพอ1คอ1หลักแล้วก็ถักในแต่ละหลัก
พอถักแถวที่3สีครีมเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะถักสีฟ้าแถวที่3ปล่อยสีครีมไว้แล้วก็เกี่ยวสีฟ้าขึ้นมาเลยพันแล้วเอาหัวเข็มลอดเส้นสีฟ้าลงตรงกลางเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็2หลักแล้วก็ถักบนหลักจนสุดพอจบแถวก็มาถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่3 1 2 3สำหรับสีขาวเราก็ดึงก่อนนะคะดึงให้มันชิดกันแล้วก็เอาเข็มทิ่มลงไปล็อกจากนั้นก็ตัดซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะถ้าเราอยากเพิ่มขนาดให้มันใหญ่กว่าเดิมก็สามารถเพิ่มแถวได้วิธีถักก็เหมือนกันนะคะลองถักกันดูนะคะ